เชื่อไหมว่าคนไทยเนี่ยถ้านับเป็นสัดส่วนนะครับเปิดธุรกิจมากเกือบที่สุดในโลกเจ๊งก็เยอะเกือบที่สุดในโลกเหมือนกันผมคุยกับเพื่อนผมเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์กับสกิลการตลาดของคนไทยมากๆเพราะอะไรรู้ไหมตอนแรกเนี่ยเขามาเดินวัดพระแก้วเนี่ยยังเห็นขายขนมอยู่ดีๆเลยพอฝนตกแม่งเก็บขนมลงแล้วเอาร่มขึ้นมาขายนั่นก็คือเราได้เห็นเลยว่าคนไทยเก่งการตลาดมากตัวเลขที่น่าสนใจก็คือคนไทยเนี่ยเริ่มทำธุรกิจให้ทายส่วนใหญ่อายุเท่าไรยิ่งสมัยนี้ ถ้าเฉลี่ยใช่ไหมครับผมขอเริ่มที่เลข30เดี๋ยวนี้มันน้อยลงเรื่อยๆแต่จครับริงๆ20กว่าเราก็เห็นคนไทยทำธุรกิจแล้วอันนี้คือความจริงครับเราเห็นทั่วไปเลยถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1,000,000ซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับเคยสังเกตไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในระดับโลกหรือคนที่มีภาวะผู้นำที่สูงพวกเขาจะมีความสามารถในเรื่องของคนทุกคนครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับหากคุณมีความสามารถในเรื่องของคนรวมไปถึงภาวะผู้นำความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเลยคุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณอยากจะไปครับด้วยความสามารถนี้แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือหลายคนตั้งเป้าหมายไว้แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉุดรั้งเอาไว้บางท่านอยากเป็นหัวหน้าแต่รู้สึกว่ายังไม่สามารถทำให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือบางท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบารมีหรือความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำทุกปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจาก Discipline People and Leadership สำหรับคอร์สนี้ครับจะช่วยคุณสร้างวินัยในตัวเองทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องรอแรงจูงใจพัฒนาทักษะภาวะผู้นำเพราะสุดท้ายแล้วครับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้คนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อนคนนั้นคือใครครับทุกท่านตัวเราเองถูกต้องไหมครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทั้งมีวินัยและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งคอร์สนี้คือคำตอบสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ได้ที่ @thelibrary หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะสุดท้ายแล้วระดับความสำเร็จของเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสิ่งที่น่าสนใจมากเลยครับพี่นพเหมือนพี่เอาสิ่งที่เป็นจุดแข็งของพี่มาใช้ในการบริหารธุรกิจและสิ่งที่พี่ค้นพบก็คือถ้าจะเก่งแค่วงเดียวมันไม่พอใช่ไหมครับในทุกวันนี้ส่วนตัวเห็นด้วยแล้วก็ครับแล้วก็ยังยืนยันอยู่ว่าเก่งแค่วงเดียวมันไม่พอ สิ่งที่ผมอยากจะถามคือแล้วพี่ทำธุรกิจมาจนถึงทุกวันนี้แล้วจากจุดแรกเริ่มจากฐาน3วงนั้นสำหรับพี่อะพี่ต้องให้คำแนะนำว่าธุรกิจที่ดีควรเริ่มต้นด้วยเจตนาแบบไหนครับทุกวันนี้ธุรกิจเยอะมากเลยน่าสนใจคือธุรกิจไทยอะทุกคนตั้งใจดีหมดเชื่อไหมว่าคนไทยเนี่ยถ้านับเป็นสัดส่วนนะครับเปิดธุรกิจมากเกือบที่สุดในโลกเจ๊งก็เยอะเกือบที่สุดในโลกเหมือนกันมีตัวเลขหนึ่งให้ดูก็คือจากตอนพี่ไปเรียนเนี่ยพี่เรียน Executive Education ที่ Harvard เนาะเพื่อนๆพี่หลายๆคนเนี่ยเขาก็มีความคิดที่อยากทำธุรกิจของตัวเองแต่ว่าตอนนั้นเขาก็อายุ35-40กันแล้วแต่เขายังทำงานประจำอยู่ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือคนไทยเนี่ยเริ่มทำธุรกิจให้ทายส่วนใหญ่อายุเท่าไรยิ่งสมัยนี้ ถ้าเฉลี่ยใช่ไหมครับผมขอเริ่มที่เลข30เดี๋ยวนี้มันน้อยลงเรื่อยๆแต่จครับริงๆ20กว่าเราก็เห็นคนไทยทำธุรกิจแล้วอันนี้คือความจริงเราครับเห็นทั่วไปเลยฝรั่งอเมริกาก็ได้เราจะเห็น mindset หนึ่งซึ่งไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับแต่ทุกคนจะตั้งใจเข้าบริษัทก่อนเป็นพนักงานก่อนแล้วก็อาจจะทำงานเก็บเงินไปสัก10ปีบางคนเพื่อนผมเนี่ย10ปีที่อยู่โน่นแล้วก็พอมีเงินมากพอแต่มันประกอบคู่กับความรู้ที่ได้ร่ำเรียนวิชาเรียนรู้เรื่องโครงสร้างเรียนรู้เรื่องระบบการบริหาร ในบริษัทใหญ่ๆมามากพอเมื่อออกมาเปิดธุรกิจของตัวเองก็เลย failure หรือว่าเปอร์เซ็นต์ความล้มเหลวมันน้อยกว่าคือจริงๆ MBA อะครับมันมีอยู่3พาร์ต1การตลาด2การบริหารการเงินให้ทายคนไทยที่บอกว่ามีไอเดียอยากเริ่มทำธุรกิจเก่งอะไรที่สุดการตลาดสิ่งที่คนไทยเก่งมากผมคุยกับเพื่อนผมเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์กับสกิลการตลาดของคนไทยมากๆเพราะอะไรรู้เปล่าเขาบอกว่าอยู่ที่นู่นเนี่ยเขากว่าจะคิดไอเดียแต่ละธุรกิจมาได้เนี่ยมันยากมาก แต่คนไทยนะตอนแรกเนี่ยเขามาเดินวัดพระแก้วเนี่ยยังเห็นขายขนมอยู่ดีๆเลยพอฝนตกแม่งเก็บขนมลงแล้วเอาร่มขึ้นมาขายแต่อันนี้คือความจริงนั่นก็คือเราได้เห็นเลยว่าคนไทยเก่งการตลาดมากแต่มันเหมือนเป็นเก้าอี้สามขาอะครับถ้าเวลาเราพูดถึงธุรกิจมันคือความมั่นคงความยั่งยืนยั่งยืนในที่นี้เราไม่ได้พูดถึงต้องรักสิ่งแวดล้อมอะไรนะคำว่ายั่งยืนของเราหมายถึงว่าธุรกิจกับพ่อค้า
เป็นคนละคำศัพท์กัน คนไทยหลายๆคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจที่บอกว่าเริ่มต้นด้วยการตลาดมีไอเดียว่าถ้าไปซื้อสินค้านี้มาจากโรงงานจะขายได้มีไอเดียว่าถ้าเราทำอาหารประมาณนี้มาแล้วเราตกแต่งเราดึงดูดคนด้วยประมาณนี้จะขายได้นั่นคือสิ่งที่คนไทยเก่งการตลาดเก่งการขายแต่เก้าอี้3ขาครับมันมีแค่ขาเดียวไม่ได้เมื่อคุณเก่งการตลาดเก่งการขายสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะดึงดูดลูกค้าดึงดูดเงินสดเข้ามาในธุรกิจคุณและถ้าเราดันเผลอหลงระเริงกับตรงนั้น แปลว่าเราจะต้องพยายามยืนด้วยเก้าอี้ขาเดียวไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเสียสมดุลเช่นเราเริ่มเหนื่อยล้าจากการทำธุรกิจเริ่มขยายมันจนเราเริ่มรู้สึกไม่ได้มีเวลาพักมันเริ่มกลายเป็นว่าธุรกิจมันอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้เลิกเหนื่อยเท่ากับเราเลิกรวยหาเงินได้นี่แล้วเราก็หลงระเริงกับการหาเงินได้นั่นคือโอเคยิ่งขายยิ่งรวยยิ่งขายยิ่งรวยวันไหนก็ตามที่คุณหยุดพักนั่นคือวันที่คุณไม่มีเงินนี่คือสิ่งที่เป็นต้นตอของความ failure หรือว่าความล้มเหลว มากที่สุดในธุรกิจ SME ไทย ฉะนั้นพูดง่ายๆถ้าตอบคำถามไลออนว่าเห็นอะไรกับธุรกิจไทย เห็นว่าคนไทยเก่งมากๆ แล้วก็น่าเสียดายมากกว่าถ้าจะจำกัดตัวเองอยู่ที่เก้าอี้ขาเดียวก็คือแค่การตลาดเก่ง แต่เขาไม่ผิดนะครับ แต่หลายคนแค่ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันต้องคิดเรื่องการบริหารด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันต้องคิดในเรื่องของการเงินด้วยนะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมธุรกิจไทยหลายๆคนเนี่ย ถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบให้ดี จริงๆแล้วเขายังเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าซึ่งไม่ได้ผิดพ่อค้าแม่ค้าเป็นอาชีพหนึ่งเอาใหม่นะพ่อค้าแม่ค้าเป็นอาชีพหนึ่งนักธุรกิจเป็นอีกอาชีพหนึ่ง2อาชีพนี้ถึงแม้จะดูใกล้เคียงกันแต่มันคือคนละอาชีพกันคือสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นกับดักที่นักธุรกิจคนที่อยากเป็นนักธุรกิจเจอก็คือเก่งการตลาดอืทำผมลิตภัณฑ์ขายได้แหละแต่พอถึงจุดหนึ่งขายได้เยอะปิดตัวเองไม่ได้หรือหยุดตัวเองไม่ได้แล้วทีนี้ผมนึกถึงประโยคหนึ่งที่พี่ชอบพูดมากเลยขายดีมันดีนะแต่ถ้าขายดีมากๆแล้วยังไม่สนใจเรื่องระบบมันจะขายดีจนเจ๊งพี่อธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมครับจำได้ไหมตลาดการบริหารการเงินนี่คือตัวอย่างหนึ่งเลยว่าเรื่องการบริหารการเงินสำหรับธุรกิจเนี่ยคนไทยมองข้ามมันมากๆซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายกลับมองเรื่องการเงินเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะคิดทั้งๆที่จริงๆมันควรเป็นเรื่องแรกนั่นคือตัวอย่างหนึ่งของการบริหารการเงินอย่างตัวอย่างผมขายไก่ย่างขายได้ดีมากขึ้นเงินก็อยู่ในเก๊ะในลิ้นชักมากขึ้นเนาะแต่ว่าลูกจะไปโรงเรียนก็หยิบไปให้พ่อแม่เข้าโรงพยาบาลก็หยิบไปจ่ายแล้วเงินไหนไปซื้อไก่ย่างขายวันพรุ่งนี้ก็เงินนี่แหละก็หยิบไปซื้อ ขายได้ก็เก็บเข้ามาจริงๆคุณไม่รู้กำไรคุณไม่รู้ต้นทุนคุณไม่รู้ส่วนว่าอันไหนคือส่วนของที่เจ้าของเอาไปใช้ได้มันก็กลายเป็นว่าวันหนึ่งอยู่ก็ขายดีจากขายได้10ตัวกลายเป็นขายได้100ตัวกลายเป็นขายได้500ตัวแต่เปิดเทปมาอีกทีมันไม่มีเงินเหลือแล้วอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นได้ชัดหลายคนอาจจะบอกว่าฉันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่จริงๆแล้วใดก็ตามที่ไม่มีบัญชีบริษัทกับบัญชีส่วนตัวแยกกันอย่างชัดเจนเราไม่เคยตั้งเงินเดือนให้กันน่ะครับเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับคุณแน่ไม่ช้าก็เร็วยกเว้นว่าถ้าคุณแยกกระแสเงินสดไม่ออกเนี่ยมันเป็นเหมือนกระแสน้ำที่ไหลเวียนเข้ามาอะครับวันนี้ที่มันอาจจะยังไม่พังเพราะอาจจะยังไม่ทันได้เจอสึนามิที่มันมาถล่มมันตรงไปตรงมาแค่นั้นแต่ว่าธุรกิจที่บริหารเรื่องการเงินได้ดีมันไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจ100ล้านพันล้านนะครับธุรกิจที่บริหารการเงินได้ดี ยอดขายแค่10,000,000ยอดขายแค่ล้านเดียวต่อปีเนี่ยแค่เดือนละไม่กี่แสนแต่บริหารกระแสการเงินกระแสเงินสดได้ดีเจ้าของสบายได้เลยนะเจ้าของแทบจะไม่ต้องเข้าร้านไม่ต้องอะไรแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้อย่างดีมีเงินไหลเข้ากระเป๋าทุกเดือนเดือนละแสนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นผมอยากจะนิยามกับทุกคนตรงนี้ก่อนว่าธุรกิจที่ดีของผมไม่ได้หมายถึงธุรกิจที่ยอดขายเป็นหลักพันล้านเป็นหลักหลายร้อยล้านธุรกิจที่ดีของผมเนี่ยคือธุรกิจที่เจ้าของเปลี่ยนตัวเองจากพ่อค้าเป็นนักธุรกิจได้จริงๆ ซึ่งนั่นน่ะคือคีย์เวิร์ดสำคัญขออนุญาตถามแบบนี้แล้วกันครับสมมุติผมเป็นพ่อค้าแล้วมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นพี่นพถึงจะบอกว่าเนี่ยผมเป็นนักธุรกิจแล้วนะ ถ้าเอาเฟรมเวิร์กเลยเอาเฟรมเวิร์กจาก Harvard เลยแล้วก็ทุกธุรกิจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีจุดแรกเราเรียกว่า unique value proposition unique value proposition ก็คือเรามีประโยชน์อะไรต่อลูกค้าในแบบที่ลูกค้าก็หาจากคนอื่นไม่ได้นี่คือ uniqueness ของเราไม่งั้นเขากินอย่างอื่นก็ได้นี่เขาไม่ต้องมากินเรานี่คือ unique value proposition นั่นคือคุณค่าที่ลูกค้าได้จากเราอย่าลืมนะเงินอยู่ในมือลูกค้าเขาจ่ายเงินให้เราเขาไม่ได้ต้องการของเรานะครับเขาต้องการคุณค่าบางอย่างจากเรา The Library คุณค่าที่ได้ไม่ใช่ได้ฟังเสียง Lion อะแต่คุณค่าที่ได้คือความรู้ที่เขาเอาไปต่อยอดธุรกิจเขาได้พี่อาจจะชอบ Lion เพราะ Lion สรุปได้ดีมากแล้วพี่สามารถที่จะฟังไปตอนขับรถได้ดังนั้นนี่คือ unique value proposition ของ The Library ที่พี่หาจากที่อื่นไม่ได้เพราะพี่รู้สึกว่าที่อื่นบางทีอาจจะฟังแล้วก็ไม่อินฟังแล้วก็สรุปไม่ดีฟังแล้วก็พูดแบบไม่ได้ลงลึกรายละเอียดใส่ใจมากนี่อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่ง
Unique Value Proposition นี้คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจคุณมีคุณค่าที่พร้อมจะเอาไปขายให้ลูกค้าจากตรงนี้มันจะแตกออกไป2แกนข้างบนเราเรียกว่า Operation Management แกนข้างล่างเราเรียกว่า Go to Market Strategy ข้างบน Operation Management เอาเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะเราต้องวางระบบมาอย่างดีพอให้กิจการของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องจักรที่หมุนทำรอบได้โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็ได้เช่นจ้างคนเข้ามาแล้ว1คนถามว่าไม่อยู่ตรงนั้นได้ไหมได้แต่ถ้าคุณไม่ตรวจสอบเลยของจะหายไหมถ้าคำตอบคืออาจจะแปลว่ายังวางระบบมาไม่ดีพอถ้าสมมุติเราบอกว่าเราเป็นธุรกิจขายครีมขายเครื่องสำอางแล้วก็ตอบลูกค้าแอดมินของคุณที่ตอบลูกค้ามีโอกาสที่จะฉ้อโกงไหมเช่นลูกค้าโอนเข้าบัญชีตัวเองแต่ว่าสต็อกสินค้าบริษัทไม่ส่งหรือน้องๆที่แพ็กของอยู่ที่บริษัทคุณได้นับสต็อกเข้าสต็อกออกไหมมีระบบนับไหมถ้าไม่มีแปลว่าสั่งสินค้าจากโรงงานมา1,000ชิ้นแต่น้องๆอาจจะส่งจริงๆแค่700-800ชิ้นที่เหลือเขาเอากลับไปใช้เองที่บ้านได้หรือเปล่า ตัวอย่างของคำว่า Operation Management คือการวางระบบ การวางระบบก็อาจจะเริ่มต้นจากการวางแผนว่าจะจ้างพนักงานเข้ามาทำในตำแหน่งไหน แต่สำคัญก็คือต้องตรวจสอบยังไง นั่นคือการวางระบบ ถ้าทำขานี้ได้เราจะมาถามขา Go to Market Strategy ก็คือกลยุทธ์ที่เราจะได้ลูกค้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายมันคืออะไร ถ้าสมมุติคนที่ไม่ได้คิดเรื่องนี้บางทีเราเปิดร้านแล้วบอกว่าเปิดร้านก็ขายได้แล้วเฮ้ยบางทีมันเป็นภาษาธุรกิจเรียกว่า honeymoon period หรือเปล่าคนก็แห่กันเข้ามาแล้วเราก็ดีใจกับยอดขายตรงนั้นอย่างพี่เฟรม Aura Bangkok Clinic เนี่ยตอนนั้นเจอเขาในคลาส XMBA เขาก็เล่าให้ฟังเลยว่าเดี๋ยวนี้เขาเปิดร้านใหม่เขาไม่ส่งบอกเพื่อนไม่ส่งบอกญาติเลยเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่รู้ตัวว่าเราอะขายดีเราจะเจ๊งกันแน่บางทีญาติหรือเพื่อนนี่แหละหวังดีครับมาซื้อมาอุดหนุนเราก็นึกว่ายอดเราดีเราก็ขยายทีมขยายสาขา ปรากฏว่าจริงๆเราทำการตลาดไม่เป็นเว้ยจริงๆแล้วเราไม่มีลูกค้ายอดขายเหล่านั้นเป็นยอดขายหวังดีหมดเลยเป็นยอดขายของเพื่อนที่หวังดีก็กลายเป็นตายแล้วเราขยายทีมไปก็เก้อนี่คือตัวอย่างหนึ่ง Go to Market Strategy ก็คือกลยุทธ์การตลาดของคุณว่าคุณจะทำยังไงให้มีลูกค้าไหลมาอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายก็คือตัวสุดท้ายของเฟรมเวิร์กเรียกว่า Profit Formula นั่นก็คือสูตรสมการทั้งหมดเนี้ยมันบวกลบคูณหารกันแล้วได้กำไรไหม แค่นั้นเองนี่คือตรงไปตรงมาธุรกิจมีแค่ตามเฟรมเวิร์กนี้ถ้าคุณสังเกตมันคือเรื่องการตลาดการบริหารแล้วก็การเงินซึ่งทั้งหมดมันสอดคล้องกันหมดเลยคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านั่นก็คือคนไทยส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ก้าวข้ามจากการเป็นเล่นเกมของพ่อค้าไปเป็นเล่นเกมของนักธุรกิจเนี่ยผลหลักๆมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือเขายังไม่ทันได้คิดว่าเขาจำเป็นหรือว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำเรื่องของการบริหารแล้วก็การเงินซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ ผมชอบยกตัวอย่างอย่างนี้ ถ้าเราเป็นเด็กประถมหรือว่ามัธยมมันเป็นเรื่องง่ายมากๆที่เราจะรู้ตัวว่าเรากำลังจะต้องเปลี่ยนความรับผิดชอบคือเราจบป6แล้วครูแนะแนวก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่หนูจะต้องขึ้นชั้นมัธยมหรือจบมัธยม6แล้วครูก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่เธอจะต้องเข้ามหาลัยแต่มันมีคนไกด์ไลน์มีคนบอกใบ้คุณไงว่าจบม6แล้วนะต่อไปมหาลัยนะไม่มีใครไปตามการบ้านเราแล้วนะต้องส่งเองถูกไหมตอนที่คุณเริ่มทำธุรกิจ คุณทำแค่เรื่องการตลาดอันนั้นเราเรียกว่าประถมมัธยมคือคุณต้องเริ่มวางแผนเรื่อง Operation ต้องมีคนมาทำงานแทนคุณต้องวางระบบในการตรวจสอบอันนั้นเรียกว่ามัธยมครับมหาลัยคือเราคำนวณในเรื่องของการเงินกระแสเงินสดเป็นอย่างดีให้เงินมันหมุนได้อยู่ตลอดต่อให้เราไม่เข้าไปเราก็ได้ยินเสียงเงินไหลเข้ากระเป๋าเราตลอดนั่นคือมหาลัยแล้วกันประเด็นคือมันไม่มีใครมาบอกเราไม่มีครูแนะแนวมาบอกเราว่าถึงเวลาต้องเลื่อนชั้นแล้วนะมันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องรู้ตัวเอง ดังนั้นหลายๆครั้งที่เราบอกว่าทำไมนักธุรกิจไทยหลายคนไม่ได้เปลี่ยนจากสเตจของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปเป็นนักธุรกิจเหตุผลอย่างเดียวเลยครับมันไม่มีคนมาบอกเขาคือส่วนที่ผมชอบก็คือตอนที่เราอยู่ประถมเราอาจจะขายดีทำการตลาดเก่งการขายเก่งแต่จนกว่าเราจะรู้ตัวแล้วเปลี่ยนตัวเองมาเริ่มวางระบบจุดเปลี่ยนมันคือการจ้างคนใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่พี่นพบอกกล้าเริ่มที่จะจ้างคนกล้าเริ่มที่จะจ้างคนที่เก่งกว่าคุณเข้ามาทำกล้าไหมจ้างคนที่เก่งกว่าคุณในบางเรื่องสัมภาษณ์เขาแล้วเขาดูเก่งกว่าเราอะเราดูควบคุมเขาไม่ได้คุณกล้าไหมอันนั้นเป็นสเตจหลังๆแล้วคืออันนี้สิ่งที่ผมเจอที่พูดคุยกับอาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกันที่อยากอืทำธุรมกิจเหมือนเขากลัวที่จะจ้างคนแล้วพี่นพบอกว่าไอ้ที่ยากกว่านั้นคือจ้างคนที่เก่งกว่าพี่พอจะให้คำแนะนำอะไรได้ไหมครับสำหรับคนที่ยังกลัวเรื่องนี้อยู่เขามีรายได้นะแต่เขาไม่กล้าจ้างคนกลัวใช่ไหมว่าจ้างคนไปแล้วจะคอนโทรลได้ไหมนู่นนี่ได้ไหม ย้อนกลับไปตอนที่คุณอยู่ Chapter 0น่ะบทที่0ก่อนที่คุณจะกดสตาร์ตเริ่ม Chapter 1ถามว่าทำการตลาดมันไม่มีเรื่องน่ากลัวเหรอ
ถามว่าตอนขายมันไม่มีเรื่องน่ากลัวเหรอผลิตมาแล้วขายไม่ได้มันไม่น่ากลัวเหรอมันน่ากลัวเหมือนกันครับมันก็เป็นสเตจที่น่ากลัวคนละเรื่องแล้วถ้าคุณไม่กล้าเริ่ม Chapter 2สักทีคุณก็ไม่มีวันได้ไป Chapter 3 Chapter 3เราอาจจะพูดถึง100,000,000ทำยังไงให้ไปถึง1,000,000,000ซึ่งคุณก็จะไม่มีวันได้เริ่ม Chapter 3เพราะคุณยังไม่เริ่ม Chapter 2ส่วนเฉลี่ยแล้วกันครับ Chapter 2เริ่มจ้างคนเริ่มมีระบบเริ่มมี HR เริ่มมีบัญชีมีการตลาดมีเซลส์แล้วถ้าผมอยากจะไป Chapter 3ที่พี่บอกว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนกระแสเงินสดแล้วครับพี่จะให้คำแนะนำอย่างไรได้บ้างครับพี่ว่าอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ดีอันหนึ่งนะครับขอย้อนแล้วก็เท้าความก่อนหน่อยหนึ่งว่าจริงๆในช่วงเวลาที่พี่ก็ทำธุรกิจของตัวเองไปด้วยเนี่ยครัพี่ได้บโอกาสที่จะไปทำงานกับบริษัทใหญ่ด้วยก็เป็นบริษัทใหญ่ในไทยเลยนะแล้วก็ไปเป็นผู้บริหารของเขาให้ได้เห็น mindset ของคนรวยเรากำลังพูดถึงคนรวยในระดับแสนล้านในไทยนะสิ่งที่ผมได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือเขาได้สอนผมว่าเงินเท่ากับเวลาผมมี2ตัวอย่างที่จะทำให้เห็นภาพเรื่องเงินอันแรกก่อนนั่นก็คือเรื่องของ Capital สมมุติ Lion บอกว่าเป้าหมายของผมในการเปิดร้านอาหารร้านหนึ่ง Lion บอกว่าผมอยากมีเงิน30,000,000แล้วเริ่มต้นมาเนี่ยแล้วเราก็ทำร้านอาหารของเราได้กำไรประมาณสักปีละ5,000,000กี่ปีถึงจะมี30,000,000กำไรปีละ5,000,000ก็ประมาณนั้นถูกไหม5ปี6ปีได้เท่านั้นแต่ถ้าสมมุติว่าผมคิดใหม่ในฐานะนักการเงินวันเนี้ย Lion ทำร้านอาหารสมมุติอยู่จังหวัดขอนแก่นเลย แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ดีเหมือนกันเนาะแล้วผมก็รู้จักคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารหลายๆร้านในจังหวัดขอนแก่นเลยแล้วเขาก็เห็นเลยว่า Lion ทำได้ดีในโลเคชันที่เขาไม่สามารถตีตลาดได้เลยผมก็เลยไปช่วย Lion เจรจา Lion เนี่ยทำได้5,000,000ต่อปีแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาเคยลงทุนที่จะทำธุรกิจตรงนี้มานานแล้วเขาก็เคยลงทุนไปหลายล้านแล้วไม่สำเร็จสักทีในโลเคชันที่ Lion ทำ อาจจะเป็นหลังมหาลัยขอนแก่นเคยทำแล้วแต่เขาตีตลาดตรงนี้ไม่แตกสักทีเขาซื้อกิจการ Lion ไปเลยไหมเขาก็ได้เป็นเจ้าของร้านนี้ไปเลยส่วน Lion ก็เขาเรียกว่า Exit ก็คือเฮ้ยขายร้านขายกิจการแล้วก็ได้เงินสดกลับมาซึ่งการซื้อขายกิจการเป็นเรื่องปกติทุกวี่วันเราได้เห็นคลินิกในประเทศไทยบริษัทที่เขาทำคลินิกใหญ่ๆในไทยเนี่ยเขาตีตลาดภาคเหนือไม่ได้เขาก็ไปซื้อคลินิกภาคเหนือเขาไปตีตลาดอย่างแถวบ้านผมที่ขอนแก่นเขาตีตลาดตรงขอนแก่นไม่ได้สักทีเพราะเขาอาจจะไม่ได้มีการเข้าใจเนเชอร์ที่ขอนแก่นมากพอ เขาก็ซื้อคลินิกที่ขอนแก่นเขาไปซื้อคลินิกที่ภูเก็ตที่สมุยที่อุบลที่อุดรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นการซื้อขายกิจการเป็นเรื่องปกติผมกำลังจะสื่ออย่างงี้ครับเมื่อกี้ Lion บอกว่าเห็นไหมตอนแรกเนี่ยกล่าวว่าผมเนี่ยอายุสมมุติ30อายุ36ผมจะต้องมีเงิน30,000,000ให้ได้แต่วันนี้ผมได้เลยในปีนี้แล้วสมมุติ Lion ยังไฟไม่หมดล่ะได้มาแล้วนี่50,000,000งั้นปีหน้าผมไปทำร้านเพิ่มเพราะตอนนี้ผมรู้แล้วผมรู้สูตรสำเร็จเคล็ดลับของผมแล้ว ว่าทำร้านยังไงต้องดึงนักร้องต้องดึงลูกค้ามายังไงไปตั้งอีกมหาลัยหนึ่งอ้าวปรากฏว่า Lion ทำสำเร็จอีกแล้วปีหน้า Lion ก็ขายได้อีก50,000,000เสร็จแล้ว Lion ก็คิดว่าอุ๊ยดีจังเลยงั้น Lion ไปตรงแถวๆมหาสารคามบ้างตรงนั้นก็มีมหาลัยแล้ว Lion ก็ทำสำเร็จอีกแล้ว Lion ก็ขายต่ออีก50,000,000เรากำลังพูดถึง3ปี150อันนี้อาจจะดูเป็นเรื่องโอ๊ยมันจะเกิดขึ้นจริงเหรออันนี้คือคนรู้จักผมแล้วเขาทำเนี่ย7ปีขายไปแล้ว7,000,000 ซึ่งนี่คือเรื่องปกติ ตอนแรกเรากำลังคุยกันว่าเงิน200,000,000เมื่อไหร่ได้จับ เรากำลังบอกว่า7ปีเรากำลังจับ300-400,000,000กันอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เฮ้ยมันมันอาจจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่ตอนแรกผมก็ไม่ทันได้คิดเลย ผมก็รู้สึกว่าอยากมีเงินเท่านี้ใช่ไหมงั้นวันนี้เราเริ่มลงทุนเริ่มได้กำไรเริ่มเก็บหอมรอมริบแต่อีกเกมหนึ่งก็คือเกมในการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ขายกิจการซึ่งเกมนี้ก็ทำได้เหมือนกันในธุรกิจคือธุรกิจก็จะมี2เกมแหละ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือน Lion มีที่ดิน Lion ก็มีทางเลือกที่จะพัฒนาที่ดินให้ดีแล้วก็เก็บค่าเช่าที่ดินไปเรื่อยๆหรือพัฒนาที่ดินให้ดีโคตรๆแล้วก็ขายที่ดินแล้วก็เอาเงินไปซื้อที่ดินใหม่ที่มันไม่มีมูลค่าแล้วก็สร้างมูลค่าที่ดินแล้วก็ขายขนาดนักอสังหาก็ยังมี2ทางเลยนักธุรกิจจะมีทางเดียวได้ไงงั้นตรงนี้ผมขออนุญาตผมมี2คำถามครับพี่นพครับคำถามแรกคือสมมุติว่าผมขายไปแล้วเขาซื้อไปผมยังควรทำที่นั่นต่อไหมหรือว่าผมออกมาแบบ100%เลยคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยจริงๆเหรอผมท้าคุณเลยร้านอาหารที่คุณไปเยี่ยมเยียนมาในช่วง30วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่ามีมากกว่า10-20%ที่เปลี่ยนมือเจ้าของมาแล้วครีมเครื่องสำอางแบรนด์แฟชั่นคลินิกมันเกิดขึ้นทุกวงการซึ่งนี่คือเกมของคนระดับมหาลัยในโลกธุรกิจถูกต้องไหมครับใช่ๆจะเป็นซึ่งมันเกี่ยวกับเงินล้วนๆเลยผมก็อาจจะซื้อกิจการเขาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นแบรนด์ของผมไปเลยเช่น True ซื้อ DTAC ก็เป็นที่มาว่าบางคนเขาแบบ
อยากเข้าตลาดหลักทรัพย์อยากจะออก PE อยากจะทำหุ้นกู้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มัน Advance มากขึ้นเรื่องการเงินแต่นักธุรกิจที่สอนผมเรื่องการเงินที่เป็นครูวิชานี้ของผมเลยเนี่ยคือคนที่เล่าให้ฟังว่านบการตลาดเนี่ยทำให้เรามาถึง100ล้านได้พี่เชื่อว่าคนไทยทำได้การบริหารที่ดีทำให้เราไปถึงพันล้านได้แต่จะไปถึงหมื่นได้เนี่ยยังไงก็ต้องเข้าใจการเงินซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องจริงผมว่าเป็นเรื่องจริงทำการตลาดอย่างเดียวไปถึงหมื่นผมก็คิดไม่ออกว่ะไลออน โอเคครับพี่นพอันนี้เราจบเรื่องการเงินในส่วนแรกมันมากครับเรื่องนี้ทีนี้ผมอยากฟังในส่วนที่2ที่เราเกริ่นกันไว้จริงๆเป็นคอนเซปต์ง่ายๆเลยครับทุกธุรกิจเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินเงินเนี่ยในภาษาธุรกิจเนี่ยมองได้เป็น2ขา1ก็คือส่วนหนี้2ก็คือส่วนทุนอยากทำธุรกิจให้โตทำอะไรได้บ้างคุณมี3ตัวเลือก1เก็บหอมรอมริบเงินที่หาได้เมื่อวานเอามาลงทุนใหม่ในวันนี้มันก็จะค่อยๆโตผมอยากมี300ล้านผมบอกว่า Lion ได้เลย Lion ค่อยๆเก็บหอมรอมริบเอาเงินที่ได้เมื่อวานมาทำวันนี้ต่อพอดีเลยอายุ70 Lion จะมี300ล้านพอดี แต่ถ้าสมมติผมบอกว่างั้นเอาใหม่ไลออนอยากจะไปภายใน5ปีภายใน10ปีนี้ให้ถึงตรงนั้นงั้นมันทำยังไงได้บ้างล่ะเช่นสมมุติไลออนเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องกู้เอาเรื่องกู้หลายคนอาจจะมีความคิดว่าเราต้องทำธุรกิจโดยไม่กู้ผมเองก็เคยมีความคิดอย่างนั้นแต่พอยิ่งได้เรียนไม่ว่าจะวิชาเศรษฐศาสตร์ได้คุยกับนักธุรกิจหลายๆคนเฮ้ยยิ่งรวยเขายิ่งกู้ว่ะแต่มันไม่ใช่กู้เพราะเขาขาดเงินนะครับ เขากู้เพราะเขาไม่ต้องการใช้เงินตัวเอง เช่นไลออนทำธุรกิจเนี่ยได้กำไรมาสมมติปีที่แล้วได้กำไรมาล้านหนึ่งไลออนก็จะเอาเงินล้านหนึ่งนี้กลับมาวนในธุรกิจถูกไหมคนรวยที่ผมรู้จักเงินที่เขาได้มาเขาเก็บใส่กระเป๋านะเขาจะทำธุรกิจเพิ่มเขาไม่ใช้เงินตัวเองนะครับเพราะเขาถือว่าอันนี้มันควรเป็นรีวอร์ดเป็นรางวัลในชีวิตเขาแล้วเขาก็ไปอยากจะทำโปรเจกต์ใหม่เขาก็เดินสายไปกู้เขียน proposal ไปกู้แบงก์จนกู้แบงก์ได้ผ่านได้เงินมาทำ ได้เงินมาทำอ้าวแต่ว่าคุณเสียดอกเบี้ยนี่ใช่ครับแต่เขาต้องมั่นใจย้อนกลับไปวิชาแรกที่เราเรียนกันธุรกิจมันต้องมี value proposition วางแผน operation management วางแผน go to market strategy ถ้าเขาคิด3เรื่องนี้มาได้ดีพอแปลว่าเขารู้แล้วว่าถ้าใส่เงินเข้าไปล้านหนึ่งเขาได้5ล้านถ้าใส่เงินเข้าไป2ล้านเขาได้10ล้านเขาทำเรื่องนี้มาดีพอจนเขาเอาไปคุยกับแบงก์บอกว่างั้นเอาไปเลย20ล้านผมก็เลยได้กลับมาทันที100ล้าน โดยที่แน่นอนมีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไหมต้องจ่ายแต่ส่วนที่เหลือหลังจากหักดอกเบี้ยหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นกำไรไปไหนก็เข้ากระเป๋าอ๋อแสดงว่าผมขออนุญาต recap ก็คือก่อนที่เขาจะกู้เขามั่นใจอยู่แล้วว่ารายได้รวมกำไรเนี่ยแซงดอกเบี้ยอยู่แล้วไม่มีบริษัทไหนไม่กู้ยกตัวอย่างสมมุติพูดถึงแอปเปิลมั่นคงไหมโคตรรวยแอปเปิลเงินกู้เยอะมากนะแอปเปิลไม่มีปัญญาหาเงินเหรอแต่เขาบริหารการเงินไงเงินของเขาเงินที่ได้มาก็เอาไปทำอย่างอื่นไป reinvest ลงทุนอะไรเพิ่มแต่เวลาจะทำพรอเจกต์ใหม่ๆออกมาต่างประเทศออกตั้งโรงงานใหม่ใช้เงินเก่าไหมก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่ใช้เงินในการกู้ไหมก็ต้องใช้เพราะว่าคำนวณเราอาจจะเคยคิดว่าสมมุติเราจะขายข้าวจานหนึ่งเนี่ยต้นทุนคือค่าวัตถุดิบแล้วก็ราคาขายแต่ต้นทุนของบริษัทที่วางแผนมาอย่างดีคือต้นทุนแล้วก็บวกดอกเบี้ยไปแล้วนั่นคือการหมุนเงินของโลกธุรกิจมากกว่าฉะนั้นจริงๆการกู้ดีกว่าไม่กู้เพราะจริงๆภาษานี้เราเรียกว่า leverage leverage ก็คือเป็นคานงัดว่าง่ายแรงเราคนเดียวเนี่ยไปได้แค่10แต่ถ้าเราใช้แรงของธนาคารมาช่วยเราอาจจะไปได้ถึง100ถึง1,000ถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องถามคือคุณต้องระวังอะไรสำหรับผมในยสิ่งที่ต้องระวังมีอย่างเดียวเลยธุรกิจเนี่ยมันพิสูจน์มาได้แล้วแค่ไหนล่ะว่าลง1แล้วมันได้5ลง2แล้วมันได้10ไม่ใช่ว่าแบบกู้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีใช้อันนี้ไม่เอาประมาณว่าถ้าคุณยังอยู่ประถมก็มันยังไม่ต้องคิดเรื่องกู้จนกว่าวันที่ลูกค้าจะบอกว่าทำไมผลิตมาน้อยแบบนี้ผลิตมาอีกเท่าไรฉันก็จะซื้ออันนั้นน่ะแล้วคุณก็บอกว่าแต่เงินฉันน่ะผลิตหมดแล้วตอนนี้ฉันลงไปผลิตแล้วอีกตั้ง6เดือนกว่าจะได้สินค้าลูกค้าช่วยรอหน่อยไอ้สเตจประมาณเนี้ยแต่ว่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะต้องคิดเรื่องนั้นมันจะมีเรื่องลูกค้าจ่ายตังค์60วันค่อยจ่ายปกติแล้วไอ้สิ่งเนี้ยเราเรียกว่าวงจรเงินสดวงจรเงินสดก็คือเราจ่ายเงินไปก่อนให้เขาผลิต60วันผลิตเสร็จเอาไปวางขายสมมุติเอาไปวางขายในห้างลูกค้าซื้อวันนี้แต่อีก60วันเราถึงได้ตังค์แปลว่าเงินน่ะออกจากกระเป๋าเราไป120วันแล้วนะเรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะฉะนั้นเนี่ยการหมุนเงินมันเลยสำคัญมากๆเขาเรียกว่า working capital ก็คือเรื่องเงินทุนที่จะเอามาหมุนเวียนซึ่งสิ่งนี้เองก็เลยเป็นที่มาว่าเงินสดของตัวเองเนี่ย มันมากเพียงพอให้เริ่มธุรกิจระดับประถมได้แต่พอระดับที่มันสูงขึ้นมันต้องเริ่มคิดเรื่องเงินหมุนเวียนด้วยเครื่องมืออื่นๆมากขึ้นไม่เรื่องจะสารภาพพี่นพผมครับเคยฟังพี่ตอนที่พี่เล่าว่าเนี่ยขายดีจนเจ๊งเรื่องวงจรเงินสดตอนที่ไม่ได้เริ่มธุรกิจผมไม่เข้าใจเลยนะครับแล้วผมก็งงว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอวันนี้ผม
ขอบคุณครับพี่นพที่บอกวันนั้นคือพอครับมีประสบการณ์จริงเราจะเข้าใจเองแล้วเราจะไปนึกว่าทำไมตอนนั้นเราไม่เชื่อเนาะเราแค่ต้องรู้ว่ามันมีเรื่องนี้นะครับเพื่อให้วันหนึ่งที่เราเจอเหตุการณ์ใกล้เคียงกับแบบนี้แล้วเราสามารถ recall มาได้ว่าไม่ต้องลองผิดลองถูกเองเพราะว่าคุ้นๆแล้วว่ามันเคยมีสารบัญเรื่องนี้อยู่ในหัวสมองเราผมว่ามันเป็นเรื่องเป็นอย่างงี้มากกว่าถ้าอยากโตแต่ว่าไม่อยากกู้ล่ะอีกหนึ่งก็คือทุนก็คือไปสอนนักลงทุนไปหานักลงทุนไปหาคนมาลงทุนกับพรอเจกต์นี้ก็เหมือนเป็นเขาก็เป็นหุ้นส่วนคือคุณไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเขาแต่เขามีหุ้นในบริษัทหรือว่าในพรอเจกต์ของคุณเลย โดยคนไทยอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวจังเลยมันหานักลงทุนมันจะยากหรือเปล่าสำหรับผมอะจากที่อยู่ตรงนี้มาทั้งชีวิตนะผมเห็นคนที่มีเงินทุนแล้วบอกว่ามีบริษัทไหนให้พี่ไปลงทุนไหมเยอะกว่าคนที่บอกว่าผมมีพรอเจกต์ผมอยากหาทุนไม่น่าเชื่อนะคำถามคือเพราะอะไรสมมุติผมเป็นนักธุรกิจไทยแหละแสนล้านเลย10,000,000ก็ได้อะแค่10,000,000ใช่ไหมผมธุรกิจผมก็ไปได้ดีค่อยๆโตผมก็มีเงินผมไปไหนอะ ก็ลงทุนหุ้นลงทุน Crypto แต่ถ้าสมมุติมีลงทุนหุ้นในบริษัทตลาดหลักทรัพย์สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรโต7% 10%นต์นี่ถือว่ายอดเยี่ยมแต่ถ้าสมมุติพี่เห็นไลบรารีเมื่อ2ปีที่แล้วอะแล้วพี่แบบเล็งเลยเฮ้ยผู้ชายคนนี้แหละจะเปลี่ยนการศึกษาไทยสมมุติพี่คิดอย่างงั้นแล้วพี่ลงทุนกับ Lion วันนั้นมาวันเนี้ยพี่กำไรดีกว่าที่พี่ไปฝากเงินธนาคารกับนักลงทุนจึงมองหาโอกาสในการลงทุนในบริษัทเล็กๆสตาร์ตอัปหรือว่า SME เป็นปกติ แต่คำถามส่วนใหญ่ก็คือทำไม2คนนี้ไม่เจอกัน เขาอยู่คนละลีกครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะยืนรอแถวๆประมาณชั้นปริญญา แล้วก็บอกว่าทำไมเด็กขึ้นปริญญามันน้อยจังวะ ฉะนั้นผมอาจจะตอบได้ว่าถ้าขึ้นไปลีกข้างบนแล้วเนี่ยขึ้นไปมัธยมขึ้นไปมหาลัยได้แล้วเนี่ยคนพวกนั้นรอเจอคุณอยู่มหาศาลแต่ว่าถ้าสมมุติให้เป็นไอเดียนะสมมุติคนอยากเริ่มทำธุรกิจแล้วบอกว่าผมจะต้องไปหานักลงทุนผมนำเสนอนักลงทุนไม่ได้เลยเอาให้ไอเดียไปง่ายๆนิดเดียวเลย สมมุติวันนี้เราจะหาเงินนักลงทุนแล้วเราบอกว่าพี่ครับผมจะเปิดร้านกาแฟผมพอทำร้านกาแฟมาน่าจะพอได้ผมอยากได้เงินทุนแล้วถ้าผมได้เงินทุนเนี่ยผมก็จะเอาไปขยายอย่างงู้นอย่างงี้ครับธุรกิจเราก็จะโตเฮ้ยไอ้เนี่ยไม่ได้เงินหรอกการได้เงินมันคือแบบนี้พี่ครับผมทำร้านกาแฟมาตั้งใจทำสูตรมากๆตั้งใจทำร้านแล้วก็ออกแบบกระบวนการ CRM marketing จนลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายตอนเนี้ยผมมีสาขาเดียว แล้วก็ไอ้สาขาเดียวของผมเนี่ยลูกค้า Starbucks เนี่ยนะเข้าวันละเท่านี้100คนแต่ลูกค้าผมเข้าวันละเท่านี้100คนมากเท่ากับ Starbucks แต่ว่าพื้นที่น้อยกว่า Starbucks 2เท่าผมทำได้เพราะ1สินค้าผมดี2การตลาดผมถึงซึ่งยอดขายต่อเดือนของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสมมุติหลัก1,000,000 บาทแต่ผมไม่คิดว่าผมเป็นนักธุรกิจตัวเลขหลักล้านครับผมควรเป็นนักธุรกิจ100,000,000ได้แต่นั่นจะเกิดขึ้นได้ถ้าผมขยายไปได้ครบ50สาขาซึ่งผมมีสาขาเดียวแล้วเงินทุนผมก็หมดแล้ว ผมค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปขยาย100สาขาได้แต่ว่าผมไม่อยากใช้ชีวิตอย่างนั้นผมค่อยๆขยายได้แต่ผมเชื่อเลยว่าที่ผมทำมาสินค้าผมการตลาดของผม Operation Management ของผมมันดีพอดังนั้นถ้าวันเนี้ยดีดนิ้วทีเดียวแล้วปีหน้าผมมี50สาขาได้ปีหน้า100,000,000เกิดขึ้นได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ลงทุนกับผมไหมสิ่งที่ผม recap ได้ก็อือคือสิ่งที่คุณจะต้องบอกนักลงทุนให้ได้ก็คือคุณอยากได้เงินเท่าไรและเงินที่ได้มาจะเอาไปทำอะไรต่อถูกต้องไหมครับธุรกิจเรามีที่มันโดดเด่นแล้วก็ Operation Management เราวางแผน Operation มายังไงมันราบรื่นหรือยังถ้ามันราบรื่นแล้วแปลว่าผมขยาย50สาขาก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมนี่คือคำว่า Operation Management Marketing Strategy นั่นคือคุณวางแผนการตลาดให้ลูกค้าเข้าทุกสาขาได้ทุกวันยังไงถ้าคุณทำเรื่องนี้มาได้แปลว่าจุดเดียวที่ทำให้คุณไม่โตคือเงินไม่พอ แสดงว่าที่ผมสรุปได้คือในวันหนึ่งที่คุณตัดสินใจเปิดบริษัทและถ้าบริษัทคุณไม่เจ๊งยังไงคุณก็จะมาเจอจุดนี้ถูกต้องไหมครับ เจอจุดนี้แล้วก็อยู่2อย่างคือยอมที่จะไม่โตหรือว่าค่อยๆโตแบบนี้ต่อไปหรือถ้าอยากจะโตเร็วก็ไป2ฝั่งก็คือฝั่งเงินกู้กับฝั่งเงินทุนโอเคครับพี่นพทีนี้เราพูดถึงเรื่องธุรกิจและผมเชื่อว่าทางท่านผู้ฟังนะครับน่าจะได้แรงบันดาลใจและเข้าใจเลยว่าการทำธุรกิจไม่ใช่การซื้อมาขายไปมันมีอะไรมากกว่านั้นทีนี้ผมอยากถามในมุมปรัชญาชีวิตแล้วกันครับพี่เป็นคนหนึ่งที่เหมือนเป็น idol ผมตอนเริ่มธุรกิจถ้าไม่มีพี่นี่ยากเหมือนกันนะครับอืมครับผมเลยอยากถามว่าหากพี่ย้อนกลับไปบอกตัวเองตอน25ได้พี่จะให้คำแนะนำอะไรกับตัวเองในเรื่องของการทำธุรกิจอายุ25พี่ว่าที่มันกำลังล้มลุกคลุกคลานเจอเรื่องเครียดอย่างเต็มที่พี่ว่านั่นคือจุดที่ดีแล้วแต่อาจจะลองเปลี่ยนคำถามไปตอบ Lion ดีกว่าก็คือถ้าสมมุติคำถามใหม่ว่าถ้าบอกกับสมมุติวันนี้เป็นเพื่อนๆที่อายุ25เนี่ยเราบอกอะไรเขาได้เนี่ยเราคงบอกเขาว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราจบมาด้วยไฟแรงกล้าบางอย่างอะเราเชื่อว่าเราจะเป็นอย่างงู้นได้เราจะเป็นอย่างงี้ได้แต่ว่ารู้ตัวอีกทีเราก็
ไม่ได้ทำอะไรเสียแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปถึงไหนเสียแล้วเหตุผลอย่างเดียวเลยก็คือมันคือคำว่าวินัยเนาะซึ่งคำว่าวินัยนี่แหละเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกว่าแม้กระทั่งพี่ในทุกวันนี้ก็ยังต้องต่อสู้กับคำว่าวินัยอยู่ตลอดการออกกำลังกายการกินอาหารที่ดีการมีเวลากับครอบครัวที่มากพอพี่ว่าทุกอย่างมันคือเรื่องวินัยหมดเลยแล้วก็ถ้าบอกกับอายุ25ตอนนั้นได้นะก็คงบอกกับตัวเองว่าตอนเนี้ยอายุ30ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราอยากทำในชีวิตเนี้ยอายุขัยของเรามันไม่พอว่ะ คือพูดง่ายๆ ถ้าสมมุติวันนี้พี่ต้องลิสต์ทุกอย่างที่พี่อยากทำวันนี้พี่ realize แล้วว่าจนพี่ตายเนี่ยพี่ไม่น่าทำมันได้หมดอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ realize ตอนอายุ30นะครับดังนั้นหมายความว่าตอนอายุ25เนี่ยอยากทำอะไรทำเถอะพี่ลองยกตัวอย่างให้ฟังหลายๆคนบอกว่านพเนี่ยดีจังเลยประสบความสำเร็จเร็วคำถามที่มันแลกมากับอะไรบ้างมันก็คือเวลาที่พี่ได้อยู่กับครอบครัวน้อยลง เวลาที่พี่ได้อยู่กับพ่อแม่น้อยลงเวลาที่พี่ได้ไปเอนจอยกับเพื่อนๆมันก็น้อยลงซึ่งเราไม่ได้กำลังบอกว่าผิดหรือถูกแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากจะปฏิเสธคำชมเหล่านั้นออกไปเลยก็คือมันไม่ใช่ว่าเราประสบความสำเร็จเร็วแล้วนั่นคือทุกอย่างของชีวิตผมชีวิตมันมีหลาย element มากๆอะเช่นความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินครอบครัวสุขภาพถูกไหมเรากำลังบอกว่า ถ้าเราเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วแปลว่าเรา prioritize เรื่องอื่นไปไว้ทีหลังวันนี้ผมว่าผมอาจจะเป็นคนที่โชคดีพอที่ผมวันนั้นผมไม่ได้คิดได้นะแต่ผม prioritize เรื่องความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องหน้าที่การงานมาก่อนพูดง่ายๆคือสมมุติอายุสัก20-25เนี่ยผมทำงานไม่พักผมไม่ได้มีวันปีใหม่กับครอบครัวผมไม่ได้มีอะไรพวกนี้เลยผมก็เริ่มประสบความสำเร็จในกล่องเนี้ย ณวันนั้นซึ่งผมโชคดีที่พ่อแม่ผมยังรอผมอยู่ตรงนั้นได้นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณบอกว่าอุ๊ยตายแล้วผมอายุ27ยังไม่ได้เริ่มผมอายุ30ยังไม่ได้เริ่มเลยคุณนพเก่งจังหรือว่าโชคดีจังที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่แบบ22-25แต่ถ้าช่วงชีวิตที่ผ่านมาคือคุณได้มีเวลาที่ดีกับครอบครัวมีเวลาที่ดีให้กับสุขภาพของตัวเองมีเวลาที่ดีกับพ่อแม่กับลูกของคุณเนี่ยจริงๆผมว่าคุณประสบความสำเร็จเรื่องนั้นกว่าผมนะ อันนี้คือแฟกต์อย่างหนึ่งฉะนั้นไอ้คำว่าความสำเร็จในชีวิตเนี่ยผมอยากจะตัดออกจากแคตกอรีมันไม่ใช่แคตกอรีเว้ยสมมุติมันมีแคตกอรีคือครอบครัวสุขภาพการเงินแล้วก็คนรักอะคำว่าความสำเร็จเนี่ยคุณเอาไปครอบให้กับแคตกอรีไหนล่ะเช่นคุณครอบแคตกอรีการงานและการเงินให้ผมว่าสำเร็จนั่นแปลว่าเรื่องอื่นของผมยังไม่สำเร็จนะอาจจะยังไม่ล้มเหลวแต่ยังไม่สำเร็จ ผมยังไม่ล้มเหลวเพราะผมโชคดีเหลือเกินที่พ่อแม่ผมยังรออยู่ตรงนั้นทำให้ผมได้มาใช้เวลาตอนเนี้ยในการอยู่กับท่านแต่แน่นอน trade off มันคืออะไรผมพาท่านไปเที่ยวท่านก็แก่มากแล้วอะหลายๆอันที่เคยบอกว่าอยากพาไปด้วยกันตอนนี้หลายๆที่ก็อาจจะไปไม่ได้แล้วนะเพราะสุขภาพท่านก็ไปแล้วดังนั้นเวลาคุณเอาคำว่าความสำเร็จมาครอบกับคำว่าการเงินการงานผมเนี่ยผมก็จะชื่นชมคุณกลับไปทุกครั้งแหละว่าแต่ถ้าในเรื่องของความสนุกในชีวิตคุณอาจจะประสบความสำเร็จกว่าผมก็ได้นะ ซึ่งเรื่องเนี้ยผมเพิ่งเจอท็อปมันก่อนท็อปจิรายุเนาะแล้วก็ท็อปอิทครับแล้วก็ในพอดแคสต์ของท็อปเองก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันก็ตอนนี้สิ่งที่ท็อปทำคืออะไรรู้เปล่าก็ต้องปลูกผมอะก็หอมร้านก่อนคนอื่นซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรก็คืออย่างที่บอกอะความสำเร็จในชีวิตเราเนี่ยอย่าเอามาตีครอบทั้งชีวิตให้เราถามว่าความสำเร็จในชีวิตเราเนี่ยเป็นความสำเร็จในเรื่องใดบ้างแล้วผมว่ามันลึกซึ้งมากเลยในคำที่ว่าทุกวันเนี้ยแน่นอนว่าคนอยากประสบความสำเร็จเร็วเพราะเขาเห็นได้บ่อยในโลก social แต่สิ่งที่พี่บอกไปก็คือถ้าสำเร็จเร็วส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินนั่นหมายความว่าเขาอาจจะต้องแลกมาด้วยด้านอื่นๆถูกต้องไหมครับที่เลวร้ายอย่างหนึ่งแล้วก็อยากจะบอกก็คือมันตอนนี้คุณต้องยอมรับความจริงแล้วว่าคุณไม่สามารถประสบความสำเร็จทั้ง4ด้านได้ในเวลาที่มีจำกัดครับคือมันไม่มีทางสำเร็จ100%ทั้ง4ด้านแต่คำถามคือคุณพอใจกับกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละเรื่องล่ะแค่นั้นเองเช่นยังไม่ประสบความสำเร็จเร็วเท่าคุณนพเท่าคุณไลออนอาจจะแค่50%ของคุณนพกับคุณไลออนแต่กับครอบครัวผมได้70%นะอันนี้ผมยกนิ้วให้นะเว้ยผมอิจฉาคุณนะ ผมเองก็เหมือนว่าจะคล้ายๆพี่ตรงที่อาจจะดูสำเร็จเร็วแต่อาจจะมีสุขภาพดีหน่อยแต่เรื่องความสัมพันธ์ผมอาจจะศูนย์เลยก็ได้ผมว่าเป็นบทเรียนที่ประทับใจพี่นพทีนี้ผมอยากจะถามครับเมื่อกี้พี่พูดแล้วว่าความสำเร็จไม่ได้มีด้านเดียวผมเคยได้ยินนิยามชีวิตที่คุ้มค่าของคุณ Marshall Goldsmith ครับ
เขาบอกเอาไว้ว่าชีวิตคุ้มค่าหมายถึงชีวิตที่ได้ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายสูงสุดไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตามในมุมของพี่ในตอนนี้ชีวิตที่คุ้มค่าเป็นอย่างไรได้บ้างครับพี่เนี่ยตอนเป็นเด็กคิดเองไม่ได้อะให้คุณมองย้อนกลับมาจินตนาการว่าวันเนี้ยจะเสียดายไหมที่คุณจะทำหรือไม่ได้ทำอะไรฉะนั้นอันเนี้ยสำหรับผมเนี่ยไม่มีคำตอบที่ตายตัวว่าชีวิตที่คุ้มค่าคืออะไรแต่ทุกๆการตัดสินใจของชีวิตเนี่ยในตอนนี้นะก็คือการมองย้อนกลับมาว่าเสียดายไหมที่ได้ทำหรือว่าไม่ได้ทำมันถ้าเสียดายผมทำเลย ไม่เสียดายในภายหลังถูกต้องไหมครับผมไม่มี strategy ให้มันผมไม่อยากจะฟิกอะไรให้กับมันผมมีแค่ bucket list ที่ผมอยากทำสมมุติวันนี้ผมได้ไปเที่ยวในสิ่งที่แบบคุยกับภรรยาไว้ว่าอยากไปแล้วผมไปแล้วผมเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยโอเคได้ไปแล้วถ้าผมชอบมากผมก็แค่เพิ่มเป็นใน bucket list ผมจะกลับมาอีกก็โอเคงั้นพรุ่งนี้ไปไหนดีนั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำหรือสมมุติวันเนี้ยเราไปเจอแล้วแบบbungee jump ผมกลัวนะกลัวมากแต่ถ้า ณวินาทีนั้นผมก็จะถามว่าถ้ามองย้อนกลับมาจากอายุ80จะเสียดายไหมผมตอบเลยผมเสียดายไปเลยผมไม่มี strategy ผมมีแค่ว่าทุกการตัดสินใจของเราในวินาทีเนี้ยมันอาจจะเสียดายไหมขออนุญาตถามคุณเป็นนกงั้นฝากเลือก bucket list มาได้แค่3อย่างที่พี่รู้สึกว่าต้องทำสำหรับพี่มันคืออะไรเหรอครับผมอยากฟังจากพี่มากเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ของผมจะเป็นเรื่องเที่ยวคำแนะนำที่พี่อยากจะให้กับคนที่อยากเริ่มธุรกิจคือไปเที่ยวบ่อยๆแค่พอจะขยายความตรงนี้ได้ไหมครับมันไม่ใช่ว่าผมเสพติดการเที่ยวผมย้อนกลับไปว่าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าผมอยากได้อะไรในชีวิตนี้ผมอยากใช้ชีวิตให้คุ้มคำว่าคุ้มของผมคือได้ทำทุกอย่างที่อยากทำอันนี้คือชีวิตผมว่าจะไปคือพอจะไปเนี่ยมันเลยกลายเป็นการเดินทางมันเลยถูก include อยู่ในหมวดหมู่ในการเที่ยว พูดง่ายๆคือเที่ยวเนี่ยเป็นมิติหนึ่งที่เห็นแต่ที่จริงแล้วมันคือผมอยากใช้เวลากับคุณพ่อที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลไปดูตอนที่เราแข่งกับแมนยูผมอยากใช้เวลากับคุณพ่อที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลไปดูตอนลิเวอร์พูลชูถ้วยนึกออกไหมคือการเที่ยวเนี่ยคือไม่ได้อยากเที่ยวแต่อยากไปทำบรรยากาศนี้อยากไปทำโมเมนต์นี้มากกว่าใช้เวลาไปกับสิ่งที่พี่เรียกว่าเป็นการเที่ยวแต่จริงคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่ามันไม่ใช่การเที่ยวใช่อ๋อโอ้โฮครับพี่นกงั้นเราพูดมาถึงตรงนี้หากพี่จะเลือกหนังสือมา3เล่มมันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งคือเศรษฐีสารภาพเนี่ยมันเป็นหนังสือของนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นแหละที่เขาบอกว่าเท่าที่เขาสังเกตชีวิตคนมาเนี่ยถ้าตัดตัวละครตัดชื่อตัดสถานที่ออกนะราวเหมือนกันหมดเลยคือชีวิตอะเหมือนกันหมดแล้วก็ขึ้นไปด้วยวิธีนี้แล้วก็ลงแล้วก็ชิบหายทีนี้ในนั้นเนี่ยที่บอกว่าทำธุรกิจแนะนำให้ไปเที่ยวเพราะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เจอแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจนะการไปเที่ยวผมว่ามันทำให้คุณได้เห็นโลกมากขึ้นแล้วผมเนี่ยอันนี้เล่าขำๆนะเคยไปเขาเรียกว่าเหมือนแบบตรวจแบบไอ้อะไรนะที่แบบว่าเป็นดีเอ็นเออะที่แบบตรวจ IQ อะเป็นคนที่เหมือนแบบ IQ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไม่ได้สูงพูดง่ายๆเขาบอกผม IQ ต่ำซึ่งไม่จริงเพราะผมสังเกตความสำเร็จทุกอันในชีวิตผมไม่เคยคิดอะไรใหม่มาได้เองเลยเวลาไลออนคุยกับผมแล้วแบบโอ้โฮพี่นพคิดเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ยผมบอกเลยครับผมไม่ได้คิดเองแต่ผมอ่านหนังสือแล้วผมเจอคนสำเร็จมามากพอผมอ่านเคสของ Harvard มาเป็นพันๆเคสที่ไลออนถามผมแล้วผมแนะนำได้เพราะผมจำได้ว่าเคสที่825เนี่ยมันมีเรื่องนี้ผมไปเล่าให้ไลออนฟังว่าไลออนทำอย่างงี้สิ พูดง่ายๆผมคิดเองไม่ได้ผมก็ไม่ต้องฝืนตัวเองในการไปคิดไงผมก็แค่ทำในสิ่งที่ตนทำได้ดีคืออ่านให้เยอะจำให้เยอะที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรทุกครั้งที่ผมไปเที่ยวผมได้เห็นอะไรใหม่ๆมากๆเช่นอ้าวคนจีนเขาทำกันอย่างงี้ว่ะคนสิงคโปร์เขาขายของกันอย่างงี้เว้ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับมันมีพรอเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่ของบริษัทผมที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้วใช้เวลาแค่3เดือน ยอดขายหลักล้านต่อเดือนแล้วทั้งหมดเนี่ยมีพนักงานที่อยู่ในพรอเจกต์เนี้ยแค่2คนแล้วปัจจุบันก็เป็นตัวที่เติบโตได้ดีมากๆลูกค้ารักมากๆคือผมก็แฮปปีกับมันมากๆแต่ว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่ผมไปญี่ปุ่นแล้วผมได้สังเกตว่าที่ญี่ปุ่นเคยไปญี่ปุ่นไหมเวลาเราไปกินราเมงถ้าสังเกตแคชเชียร์ญี่ปุ่นอยู่ไหนมันไม่ค่อยมีแคชเชียร์เว้ยมันจะชอบให้เรากดตู้มันไม่ใช่แบบหยอดเหรียญ แล้วมันก็จะได้น้ำ1กระป๋องนะมันคือหยอดเหรียญแล้วได้ใบเสร็จแล้วเอาใบเสร็จอะไปให้พนักงานพนักงานก็จะทำกับข้าวให้เราตู้นี้มีค่าเท่ากับแคชเชียร์1คนลองนึกดูในมุมของธุรกิจการทำธุรกิจการที่ไลออนจะขยายสาขาไป10สาขาไม่ต้องมีพนักงานไม่ต้องมีกล้องวงจรปิดไม่ต้องมีระบบตรวจสอบถูกเปล่าถ้าสมมุติเป็นคนไทยอยากขยาย10สาขาแคชเชียร์เนี่ยน่ะตัวดีผมเห็นคน
มากมายที่ขยายสาขาแล้วโดนแคชเชียร์โกงเงินอ๋อนี่คือตัวอย่างเราทุกวันนี้เราอาจจะบอกว่ามี QR code ถูกไหมแต่สมัยนั้นน่ะญี่ปุ่นเขาทำอันนี้มัน20-30ปีแล้วนะสมัยที่พวกเรายังไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วเราต้องจ่ายเงินสดแต่ญี่ปุ่นมันทำตู้นี้ผมได้ไอเดียบางอย่างผมเอากลับมาทำผมเอากลับมาบอกว่าเฮ้ยเรามาทำระบบ Automatic Payment ให้ลูกค้ากันเรามาทำ Automatic ตัวนี้ให้ลูกค้ากัน ก็กลายเป็นว่าพนักงาน2คนผมสร้างคล้ายๆกับตู้นี้ขึ้นมาแต่เป็นพรอเจกต์ออนไลน์เนาะแล้วก็เอาให้ลูกค้าของเราเอาไปใช้ก็กลายเป็นว่ามันก็ขายดีเสียอย่างงั้นถามว่าผมไม่ได้ไปเห็นร้านราเมงแล้วผมคิดจะอยากทำราเมงแต่เพราะผมไปเที่ยวมาบ่อยๆเนี่ยแหละผมเลยแบบโอ้โฮอันนี้ก็ทำได้นี่หว่าอ๋อคนสิงคโปร์มันขายกันอย่างงี้เหรอวะโอ้คนจีนมันทำกันอย่างงี้เหรอวะเช่นคนจีนก็คือตอนไปดูงานที่จีนเคยเห็นอันนี้เปล่ารู้จัก Luckin Coffee ไหม ร้านกาแฟที่โตเร็วที่สุดในจีนเนาะตรงหน้า Starbucks ทำไมขยายได้เร็วขนาดนั้นเพราะสาขาหนึ่งเขามีพนักงานคนเดียวคือบาริสตาคำถามคือทำยังไงเหตุผลง่ายๆเลยครับเขาไม่มีแคชเชียร์ลองนึกดู Starbucks จะไปสาขาหนึ่งก็ต้องตั้งแคชเชียร์ข้างหน้ามีแค่ QR Code ลูกค้าสแกนผูกบัตรเครดิตหรือว่าจ่าย Alipay WeChat Pay ตรงนั้นแล้วมันก็จะมีสติกเกอร์พรินต์ออกมาที่หน้าพนักงานว่าโอเคต่อไปคุณต้องทำลาเตคาราเมลลาเต แค่นั้นพนักงานก็แค่ทำแล้วก็วางทำแล้วก็วางพอมันเป็นอย่างเงี้ย Luckin ขยายสาขาได้เร็วกว่า Starbucks ไหมเร็วมากซึ่งเรื่องพวกเนี้ยคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไปเที่ยวแล้วมันเห็นผมก็เลยบอกว่าสำหรับผมในฐานะคนที่อยากแนะนำนักธุรกิจทุกคนไปเที่ยวเยอะๆไปเห็นโลกให้เยอะๆแล้วคุณจะคิดอะไรออกเองไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนกันนะทำไมผมไม่เห็นอะไรแบบพี่นพผมคนญี่ปุ่นเขาพัฒนาตัวเองโอ้คนญี่ปุ่นนั่งรถไฟฟ้าแล้วอ่านหนังสือกันทุกคนเลยว่ะอ่านเรื่องอะไรกันนั่นคือ Lion อาจจะเห็นแต่ผมไม่เห็นว่า How will you measure your life เขียนโดย Professor Clayton Christensen อาจารย์ของผมเองที่ อาจารย์ท่านนี้คือสุดยอดนักคิดคนหนึ่งที่อาจารย์ทุกคนที่ Harvard ก็นับถือว่าเขาคือสุดยอดของสุดยอดปรมาจารย์เลยเขาเป็นคนที่นิยามคำว่า disruption ให้กับโลกใบนี้เขาเป็นคนที่นิยามทฤษฎีดีๆให้กับ Harvard หลายๆอันผมชอบอาจารย์คนนี้มาก Professor Clayton Christensen ตอนที่ท่านรู้ว่าท่านเป็นstroke แล้วก็น่าจะอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานท่านเขียนหนังสือเล่มนี้นั่นก็คือ How will you measure your life นะครับนั่นคือคุณจะวัดค่าความสำเร็จในชีวิตคุณด้วยอะไรนั่นคือประโยชน์ที่เราคุยกันความสำเร็จของพี่นกคือความสำเร็จของ Lion คืออะไรเนี่ยแหละครับหนังสือเล่มนี้เขียนเรื่องนั้นคุณนิยามความสำเร็จของยังไงเหรอคุณวัดค่ามันยังไงเหรอว่าชีวิตใครดีกว่ากันซึ่งในเล่มเนี้ยครับหลักๆแล้วเนี่ยเราจะได้ฟังยกตัวอย่างนะ บทนำหรือว่าประโยคเปิดของเล่มเนี้ยเขาก็จะยกตัวอย่างว่ามีเพื่อนหลายๆคนของเราที่เรียนมหาลัยแล้วเราก็รู้เลยว่าคนเนี้ยเก่งมากแล้วก็คนที่น่าจะประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตแต่ว่าพอวันเนี้ยเราตัดภาพมา10ปีหลังเรียนจบเนี่ยโอ้ชีวิตเขาอะดูอาจจะน่าสงสารหรือทำไมชีวิตเราดีกว่าเขาอีกวะเพื่อนๆของเราบางคนที่เราอาจจะเห็นตอนประถมมัธยมว่าโอ้โฮคนเนี้ยพูดง่ายๆนะไม่น่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเลยแหละ ดูแบบธรรมดาธรรมดาดูทำอะไรก็เชื่องช้าแต่ทำไมวันนี้เขาประสบความสำเร็จมากขนาดนั้นทำไมชีวิตเขาดีขนาดนั้นล่ะหนังสือเล่มนี้ให้คำตอบเรื่องนี้ส่วนเล่มที่3อาจจะแนะนำสำหรับคนทำธุรกิจแล้วเป็นหนังสือที่ยากไม่เพลิดเพลินแต่เป็นยาขมที่ดีสำหรับนักธุรกิจทุกคนแล้วก็ผมอ่านได้2หน้าเหมือนโดนตบหน้าทีหนึ่งนั่นคือ execution Larry Bossidy ครับLarry Bossidy เป็น CEO ที่ใช้คำว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลกแล้วกันนะครับเป็นมือขวาของ Jack Welch หนึ่งใน MBA จะ refer ตลอดว่าเฮ้ยที่ MBA เนี่ยเราเรียนบริหารเนี่ยเพราะว่าคุณ Jack Welch เขาทำอย่างนั้นก็คือ CEO ที่บริหารบริษัทที่แบบโอ้โฮอยู่ในวิกฤตสุดๆให้กลับมารุ่งเรืองสุดๆทำให้บริษัทนั้นอยู่เป็นร้อยๆปีแล้วก็ดูแล้วจะอยู่ตลอดไปได้นี่คือสุดยอด CEO ของโลกเป็นเหมือนมือซ้ายมือขวากันอะครับ2คนนี้ซึ่ง execution พูดเกี่ยวกับอะไรผมว่า เอาแค่ Lion อ่านบทแรกนะ Lion จะรู้เลยว่าที่บริหาร The Library มาเนี่ยทำอะไรผิดไปบ้าง ซึ่งในทุกๆบทเนี่ยมันก็จะมีเหมือนตบหน้าเราตลอดอะครับแต่คือเขาสอนนะเขาเขียนให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าพอคุณอยากจะขยายธุรกิจคุณเลยทำแบบนี้แต่สุดท้ายที่คุณขยายไม่ได้แล้วที่คุณยังติดหล่มที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณไม่ลง detail ในการ execution เรื่องนี้โอเคครับก็วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็ลูกศิษย์คนนี้ขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาให้ความครับยินดีรู้ครับมากๆครับ มีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ฟังหรืออยากจะฝากผมไหมครับวันเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่ได้ฟังสิ่งที่ Dragon กับนกคุยกันแต่ที่คุณเป็นคนโชคดีคนนั้นได้ก็เพราะคุณสร้างโชคดีให้คุณเองโดยการเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในช่องไลบรารีโดยการเอาตัวเอง subscribe
เสียเวลาที่คุณจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนsubscribe แล้วก็มาดูวิดีโอนี้ดูมาถึงตรงเนี้ยคุณได้ยินประโยคเนี้ยคุณบอกตัวเองได้เลยว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งของโลกงั้นวันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาพูดคุยทางวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมและออนยุวศรีขอกล่าวอำลาไปก่อนครับและขออนุญาตมอบหนังสือเล่มนี้ให้พี่นพครับ Emperor of Life ครับขอบครับ คุณมากครับผมวันนี้เป็นเกียรติมากครับขออนุญาตลาไปก่อนครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1,000,000ซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับเคยสังเกตไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในระดับโลกหรือคนที่มีภาวะผู้นำที่สูงพวกเขาจะมีความสามารถในเรื่องของคนทุกคนครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับหากคุณมีความสามารถในเรื่องของคนรวมไปถึงภาวะผู้นำความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเลยคุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณอยากจะไปครับด้วยความสามารถนี้แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือหลายคนตั้งเป้าหมายไว้แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉุดรั้งเอาไว้บางท่านอยากเป็นหัวหน้าแต่รู้สึกว่ายังไม่สามารถทำให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือบางท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบารมีหรือความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำทุกปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจาก Discipline People and Leadership สำหรับคอร์สนี้ครับจะช่วยคุณสร้างวินัยในตัวเองทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องรอแรงจูงใจพัฒนาทักษะภาวะผู้นำเพราะสุดท้ายแล้วครับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้คนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อนคนนั้นคือใครครับทุกท่านตัวเราเองถูกต้องไหมครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทั้งมีวินัยและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งคอร์สนี้คือคำตอบสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ได้ที่ @TheLibrary หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะสุดท้ายแล้วระดับความสำเร็จของเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ